เราจะไปเที่ยวกันในวันนี้น่าจะมีที่ไหนบ้างนั้นเชิญดูในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ What's your name? My name is Brendan. Where you come from? Phuket, huh? Which country was I born in? Australia. Australia. How long have you been in Thailand? 6 years. 6 years. So, time to travel or live Lived here? And can you speak Thai? พูดภาษาไทยนิดหน่อยครับยากมากครับ And what do you know about Kasuranani? A little bit, yeah. But learning After go to a master friend teaching us all about what Thai food do you like? It's like so many. How I can't choose. Guy Young. Many more. Pet Midnight. And what is the destination? What is your favorite? Favorite so far in Thailand. Phuket. But for holidays, Walking. Okay, thank you very much. Pick up the pen, put it on the paper, write on my skin, bring me to life, can't start again, there ain't no eraser, all of my flaws, you got them so right, everything is blank until you draw me, touching on my body like Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. นี่เราก็กำลังจะไปจ่าย I'm worth it. ค่า Give it to me, I'm worth ใช่ it. ค่ะ Okay, I tell her bring it back like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it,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  with it. Stop playing, now you know that I'm with it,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  with it. What you acting shy for? Just give me you, just give me you. Just give me you. That's all I wanna do. ทุกจุดที่เราจอดให้สนใจจะลงชมนะคะสามารถลงได้เลยนะคะแล้วใช้บัตรประชาชนค่ะมาเราขึ้นรถไฟที่จุดจอดรถขึ้นรถไฟนะคะ สวัสดีค่ะ รถไฟนี้ก็15 นาทีนะคะทุกครั้งค่ะที่เราเปลี่ยนตัวรถไฟก็โชว์บัตรตัวรถไฟให้กับทางเจ้าหน้าที่ได้ดูนะคะเรามาดูกันนะไปที่นี่นะคะ Like, ooh, whatever your style. Show me what you got, 'cause I don't wanna waste my time. See me in the spotlight, ooh, whatever your style. Show me what you got. พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อเล่นหรือชื่อจริง เอาชื่อเล่นก็ได้ค่ะ ชื่อเปิ้ลค่ะ อ๋อ พี่มาที่นี่บ่อยไหมคะ ก็มาได้2-3 รอบแล้วแหละ อ๋อ มาจากที่ไหนคะ มาจากทำงานจากมหาชัย อ๋อ มหาชัย มหาชัย แถวมหาลัยหนูเหรอ ใช่ไหม มหาชัยจังหวัดสมุทรสาค อ๋อ ร สมุทรสาคร ให้เล่ายาวว่าเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเล่ายาวขนาดไหน โอเคค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะมาสวนสัตว์ ก็ดีอ่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีสัตว์เยอะนะ อ๋อ ใช่ค่ะแล้วสนุกไหมคะ สนุกดี อันนี้พาน้องมาเล่นน้ำหรือเปล่าคะ มาเล่นน้ำด้วยแล้วก็พาตากับยายไปเที่ยวด้วย มาเที่ยวด้วยอ๋อโอเคค่ะ ก็แล้วคิดจะมาเที่ยวที่นี่อีกไหม ก็มาค่ะ เพราะมันมีที่เที่ยวที่ไหนมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์พี่เปิ้ลนะคะ จากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ขอบคุณการช่วยเหลือและการให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ พี่ชื่ออะไรคะชื่อเล่นก็ได้ค่ะที่2นะคะ มาจากที่ไหนคะอ๋อ มาเที่ยวที่สวนสัตว์บ่อยไหมคะอ๋อ แล้วทำไมถึงเลือกมาเที่ยวที่นี่
ก็พอดีพาหลานมาผมก็มีหลายอย่างให้ดูมีสัตว์มีของเล่นมีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแล้วคิดจะมาที่นี่อีกไหมคะหลังจากที่มาที่นี่แล้ว มาแล้วครับมาแล้ว แล้วมาที่นี่ชอบสถานที่ไหนมากที่สุดในสวนสัตว์ สัตว์มากครับ อ๋อแล้วสวนน้ำที่เปิดใหม่ได้เข้าไปยัง เข้าไปแล้วครับ ประทับใจไหมคะ ครับดีมีพวกแบบมีการ์ดมีอะไรดูแลดีมีอาหารกินดีพร้อมอย่างเงี้ย โอเคค่ะขอบคุณนะคะ Let's get out of this town, drive out of the city, away from the crowds. I thought heaven can't help me now. I don't know how to talk to you. I don't know how to ask you if you're okay. My friends always feel the need to tell me things. Seems like they're just happier than us these days. These days I don't know how to talk to you. I don't know how to be there when you need me. It feels like the only time you'll see me is when you turn your head to the side and look at me differently. มาคุเทศอ๋ออุ้ยสายเดียวกันเลย แล้วมีแบบชาวต่างชาติเข้ามาด้วย ชาวต่างชาติจะถ้าแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือหนึ่งชาวต่างชาติที่เขาเป็นครอบครัวใช่แล้วก็แต่ถ้าเป็นกลุ่มทัวร์ฝรั่งนี่ยังไม่ค่อยมากจะเป็นแค่นี้แต่ถ้าเป็นกลุ่มทัวร์ฝรั่งก็จะเป็นของที่ทางที่จะเป็นคณะดึงเด็กนักเรียนเก่งแล้วเข้ามานอกนั้นก็จะเป็นทัวร์ของต่างประเทศที่จะมีการเอานำมาเที่ยวเอง ส่วนมากจะเป็นนักศึกษา ใช่ค่ะจะเป็นนักศึกษา แล้วคนเข้ามาเยี่ยมชมบ่อยเยอะไหมคะ ถ้าถามเป็นเยี่ยมชมบ่อยไหมวันธรรมดาจะเป็นกลุ่มเด็กนักเรียนที่จองมาก็ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่เวลาจองบางวันก็คือส่วนใหญ่จะวันศุกร์ที่นี่คือตลอดเป็นทั้งวันค่ะแต่ถ้าเสาร์ที่จะเป็นกลุ่มครอบครัวขอบคุณค่ะ ก็ดีนะรู้สึกดีแล้วก็มันก็เป็นรู้สึกว่ามันก็ถ้าต่างชาติเขาไม่เห็นนะเราไปที่อื่นมันไม่มีเราก็ดีใจภูมิใจที่ประเทศเรามีอย่างนี้ที่สายตาชาวโลกแต่เคยไปดูที่ลาวเขาคุยว่าเขาดีใหญ่ที่สุดในโลกมันเป็นแค่ตึกแถวตึก2 ชั้นเขาว่าใหญ่ถึงของเราแสดงว่าเขาเห็นของเราจริงๆแต่เขาก็ทำงานอยู่ในนั้นนะเขาบอกว่าเขามาประเทศไทยแล้วมันก็เป็นก็ว่าเขาใหญ่กว่าเราไม่ใช่เคยมาบ่อยก็ติดใจเรื่อยปรับปรุงเรื่อยๆนะก็เห็นของใหม่ไปเรื่อยก็ดีความประทับใจได้พักผ่อนจิตใจอย่างน้อยเราจะฆ่าเวลาไปไหนตอนไหนผ่านเวลาเรามันต้องเหลือไอ้นู้นนี่เราก็มานั่งพักผ่อนเนี่ยเขาก็ปรับปรุงไปเรื่อยดีขึ้นไปเรื่อยแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยI don't know how to be there when you need me. It feels like the only time you'll see. Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness? After you go to the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie. Let me take a selfie. สวัสดีค่ะวันนี้เรา
นำเสนอแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของโคราช Boeing Land ทุ่มงบ 30 ล้าน ปลุก Boeing Land 747 เนรมิตแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในโคราช บนเนื้อที่ 100 ไร่ 4 แยกถนนตัดใหม่มทส. พร้อมรองรับนักท่องเที่ยว มีอาหารกาแฟชื่อดังพร้อมให้บริการ คาดว่าจะให้บริการในปลายปีนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้เข้าไปชมและได้เข้าไปสัมผัสนะคะ ถ้าว่างๆก็แวะมาได้นะคะที่มทส. ค่ะ ไปฟังบทสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวได้เลยค่ะ ชื่ออะไรบ้างคะ ชื่อปายค่ะ ชื่อแพมค่ะ รู้จักสถานที่นี้ได้ยังไงคะเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วสำหรับวันเดย์ทริปของเรานะคะ สถานที่สุดท้ายก็คือเซฟวันโคราชค่ะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ไปรับชมบทสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ What is your name? Amy. How long have you been in Thailand? I've been in Thailand about 1 year. 1 year. For travel or I am a teacher in Thailand, and I also am helping start a church. I'm a Christian, so I teach people the Bible and about God. Close to Moses, SAT. Very close. where do you come from? So what is your favorite Thai food? I really like green curry. Do you can eat spicy? A little. And what is your favorite Thai destination? I like Chiang Mai. I like the mountains. So what is your favorite culture in Thai? Do you know? My favorite thing about Thai culture, I think Thai people have a lot of respect for older people. They love their mom and dad and family representation. Thank you very much. You're welcome. Can I help you with me? And lunch? Okay. Where you come from? Oh, Pakistan. Oh, why you come to Paris? Why you come to Paris? Holland? Oh, and what destination do you like? Here we stay in a hotel. Huh? Here we stay in a hotel. Oh, yes. And how long you stay here? 2 weeks. 2 weeks? In Korat. Oh, go back to Bangkok. Okay, thank you so much. What is your name? Richard. Richard. Yeah. How long have you been in Thailand? 3 years now. 3 years. Yeah. Oh, and where you come from? Ireland. Ireland? Yes. Oh, You know it? Yes, I know it from I have my friend to study. Oh yeah. Yes. Near to UK, but not UK. No. Oh, yes, I know. Yes. Okay, and what kind of food you like? Thai food? Oh, I can eat anything in Thailand. Yes. Oh. I really like dam Thai. Dam Thai. Yeah. Can you eat spicy? Yes. Dam Thai Song Met. Dam Thai song. A little bit. Not very spicy though. Not very. Yeah. I don't eat at home. And in Thai, what is your favorite destination? Destination, I'd say Kok Chan. Yes, I go many times. Yeah, maybe 4 or 5 times already. Why you come to Korea? I just came to Thailand on holiday
for like 1 month, 2 months, and then I really liked it here, and I tried to find a job in teaching. So I've been a teacher for 3 years. Where do you teach? Married. Oh. Yeah, it's good. It's good fun. What is your name? How long have you been in Thailand? 16 years. Can you speak Thai? Just only a little bit. Because with my wife speak very well English, so I love to speak English. And what is your favorite Thai food? Paneng Mu. Paneng Mu. And Bengali. Bengali. I like curry. Yeah, Curry. me too. And what is your favorite Thai destination? Krabi. Krabi. And okay. Thank you very much. You're welcome. Can I take จบไปแล้วนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์เราก็มาหาอะไรอร่อยๆทานกันนะคะ วันนี้ขอนำเสนอร้านข้าวเส้นค่ะทุกอย่าง20 บาทนะคะอยากจะเสนอกุ้งแช่น้ำปลารับรองว่าเด็ดมากเลยค่ะถ้าใครได้มาโคราชก็อย่าลืมแวะมาเซฟวันนะคะมาลองอาหารอร่อยๆและได้ช้อปปิ้งของถูกๆกันค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายสำหรับวันนี้นะคะก็จบสำหรับการเดินทางของเราแล้วไม่ว่าเราจะไปสวนสัตว์ไม้กลายเป็นหินโบยิ่งแลนด์หรือรับประทานต่างๆปิดท้ายกันด้วยที่เซฟวันนะคะเราก็ต่างได้เห็นนักท่องเที่ยวมากมายที่มาเที่ยวแล้วมีความรู้สึกต่อสถานที่นั้นๆค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอการเดินทางเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ